สวัสดีครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับก็อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับคลิปนี้ก็จะพามาดูตัวแรงครับผมไม่ได้เจอกันนานครับโอ้ไทยไม่เข้าเลยเนี่ยซิเบียเนี่ยอยู่กับเซเบียดินระเบิดคันนี้ก็จะ4 ปีแล้วครับเดือนมีนานี่ก็4 ปีครับผมเพราะว่าไทยไม่ค่อยเข้าครับก็นั่นแหละคุยเพลงครับเลยต้องมาไถกลบตัวสั่งครับเติมน้ำมัน500ก็ไถได้เป็น10 ไร่นั่นแหละไถกลบตัวสั่งก็ช่วยได้ครับเทอร์โบ VGS ครับเทอร์โบของช่างเล็กท่อไอเสียส่วนปลายท่อนี่ใส่เองครับแล้วก็หม้อก๋วยเตี๋ยวปีนี้นี่บ้านซีเบียนี่ออกรถเยอะมากครับเป็นรถไถมือ2 L5018 มือ2นะเยอะมากครับพอรถมือ2ก็ต้องเสี่ยงนิดหนึ่งครับวัดดวงครับพูดง่ายๆได้ดีก็ดีครับได้ไม่ดีก็ไม่ดีอย่างว่าเลยโอ้เทอร์โบของ VGS ครับมันหอนดีอยู่แล้วครับเมษานี่ก็ต้องเกณฑ์ทหารแล้วครับซีเบีย
คันนี้นี่จะ4 ปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนสลักคานใบมีดนะครับเสียงนี่เงียบมากครับไม่มีโครงเครงดังเลยที่ดังๆก็มันเป็นสลักใบมีดนะครับไม่ใช่สลักผานสลักโครงนะสลักใบมีดหน้ากระเทินครับต้องถอยเอาจะวนก็เสียเวลาครับยังไม่ได้ถามเลยว่าวันนั้นหมดอะไรกี่บาทถ้าจะให้ดีนะครับ L50 นี่ถ้าผ่านมีอาการกระตุกนี่ผมว่าต้องรีบรื้อฝาไฮนะครับเพราะว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าภายในของคุณนี่มีปัญหาครับดูกับรอยรถเกี่ยวครับบิ่งนี้ก็ไม่ใหญ่ครับมันเป็นเลนวายครับก็เลยเหมือนจะใหญ่ๆได้ไม่ใหญ่หรอกครับตัวเองครับไถยังไงก็ได้ครับรถจะพังก่อนนะ3 รอบแล้วครับยังไม่เข้าเลยโอ้จัดล้อหน้าก็เป็นล้อเดิมครับไม่แน่ใจว่าถึง 3,000 ชั่วโมงเลยหรือยังคันนี้ปี 60 นะครับออกปี 60
เนี่ยครับดินเหมือนเปียกๆแต่ไถไม่เข้าครับดูครับดูกันครับดูการขับของเขาครับป้ายทะเบียนนี่ถือว่าหาที่ออกแบบใส่ได้สวยนะ3,000 ชั่วโมงเนี่ยถือว่ารถสภาพนี่ 90% ครับผมไปดูรถมือสองนะครับตามร้านทั่วไปนะครับรถ1,000 ชั่วโมงนี่ดูไม่ได้เลยครับมันต้องมีที่ติมากกว่า3 ที่ 4 ที่ไม่รู้เขาขับยังไงนะผมก็ไม่ได้ว่ารถผมอย่างนี้หรอกแต่รถผมนี่นะ 5,000 ชั่วโมงครับไม่มีช้ำสักนิดครับพูดยังไงไม่มีแทบจะไม่มีที่แบบไม่มีที่บุบเลยครับอะไรฮะอะไรมันห้อยอะไรฮะไม่ดังก๋วยเตี๋ยวควันไม่เคยออกครับโอเคครับนี่ก็บายๆแค่นี้ครับกับรถดินระเบิดก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ